สวัสดีค่ะมินาเองค่ะวันนี้มาชวนทำขนมปังที่ไม่จำเป็นต้องนวดเลยแล้วก็เป็นขนมปังที่ง่ายที่สุดเลยค่ะตัวนี้ขนมปังที่ทานกับอาหารนะคะอาหารทุกๆแบบไม่ว่าจะเป็นในภัตตาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้เขาเรียกว่าพิเดตุรกีนะคะอยากให้ทุกคนลองทำดูค่ะไม่จำเป็นต้องนวดเราก็มีขนมปังนุ่มๆแบบนี้ทานได้เช่นเดียวกันจ้าดูเองแล้วกันมีนาจะตักเป็นแบบแป้งเนี่ยใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังก็ได้ไงมีนาใช้แบบครึ่งถ้วยตวงนะก็คือใช้ไปใส่ไป4 ถ้วยครึ่งถ้วยตวงแบบนี้นะคะไม่ช่างนะแบบนี้ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะประมาณครึ่งช้อนชาก็พอเพราะเห็นว่าเกลือที่ไทยเค็มเขาบอกกันมาหลายคนแล้วเกลือที่ไทยเค็มน้ำตาลนิดนึง2 ช้อนชาค่ะคนคราวนี้เราจะใส่ยีสต์นะมีนาใช้อินสแตนต์นะคะวันนี้ยีสต์ตัวนี้ส่งขายที่ไทยแล้วนะคะใครอยากได้นะยีสต์ตุรกีนะแต่ว่าเป็นแบบนี้นะถ้าที่ YouTube นะคะมีนาส่งลิงก์ให้คลิกไปที่ลิงก์ปันได้เลยค่ะแล้วเลือกสินค้าจ่ายเงินได้เลยแล้วก็เดี๋ยวมีนาจะส่งของให้นะคะยีสต์เราก็ใช้แค่ช้อนชาเดียวค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาตวงของเหลวใช้นมน้ำธัญพืชน้ำเต้าหู้อะไรก็ได้อุ่นนิดนึงจะใช้น้ำผสมนมก็ได้ไม่มีปัญหาตัวนี้ใช้นมอย่างเดียวเท่านี้ค่ะใช้ช้อนคนจริงๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะแต่ขอเติมอีกหน่อยเหลวเกินนม1 ถ้วยตวงครึ่งนะแป้ง2 ถ้วยตวงแล้วนะแต่ว่ามีนาจะเติมไปอีกนิดนึงยังไม่ได้ให้มันเหลวเกินแป้ง3 ถ้วยตวงเลยละกันมีนากะซะสัดส่วนก็คือน้ำครึ่งหนึ่งของแป้งสรุปให้นะคะแป้ง3 ถ้วยตวงแล้วก็นมเนี่ย1 ถ้วยตวงครึ่งเพราะว่าถ้วยตวงที่มีนาใช้เนี่ยมีนาใช้เป็นครึ่งถ้วยตวงเอามาตวงมีนามีกระมังใบใหม่ใช่ไหมคะใช่ค่ะกระมังตัวเนี้ยก็ใช้ดีใช้ได้ทุกอย่างเก็บผักนวดแป้งทำขนมทำเค้กใช้ได้ทุกอย่างนะคะอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็แค่ตะล่อมแป้งให้เข้ากันไม่ต้องนวดนัดแป้งตัวเนี้ยใช้อะไรคนก็ได้จะใส่เกลือเพิ่มลงไปก็ได้ค่ะหรือว่าใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปก็ได้ถ้าอยากให้แป้งเขามีรสชาตินะตัวนี้แป้งยังไม่มีรสชาติเท่าไหร่นะต้องเติมนะน้ำตาลกับเกลือเติมเพิ่มลงไปนะคะเดี๋ยวเราพักแป้งเนาะอ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักแป้งนะคะประมาณ1 ชั่วโมงคือเขาต้องอืดมาประมาณ2 เท่าตัวเลยแหละ1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะตัวนี้นะคะคือเราพักแป้งไว้แล้วมีนาออกไปครึ่งหนึ่งไปทอดเรียบร้อยแล้วนะทำเป็นแป้งทอดก็ได้นะโดนจะเยอะไปไหนใช่ไหมนี่ค่ะแล้วก็พับแป้งไว้แบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะแล้วเราก็ทำเป็นแป้งเป็นรูปทรงนี้ค่ะรูปทรงนี้นะแป้งค่ะพักแป้งไว้อีก30 นาทีหรือ20 นาทีเท่านั้นเองได้แล้วค่ะแบบนี้เราก็กดลงไปเลยค่ะ
าไข่โรยงาค่ะ อบที่ไฟ 180 องศานะคะ จบ อบจนเขามีสีเหลืองเป็นที่เราพอใจ เท่านั้นค่ะ ทาไข่โรยงา ไม่ทาไข่ก็ได้ ทานมก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล นี่ค่ะ เดี๋ยวอบเลยค่ะ ไฟ 180 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจ้า นี่ค่ะเขาก็จะแบบกรอบนอกนุ่มในแต่ว่าเสร็จแล้วเราก็หาผ้าคลุมไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะเขาก็จะนุ่มเลยสักพักเดี๋ยวเขาก็จะนุ่มเลยจ้ะมีนาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ